วันนี้เป็นวันหนึ่งเป็นวันที่สำคัญวันที่เราต้องไปวัดวันที่เราต้องไปสวดมนต์วันที่ห่างหายไปนานวันที่เราเคยชื่นบานวันที่ทุกคนมาเยี่ยมเยือนกันวันที่สังคมสงบเย็น